วัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นขวดแชมพูนะครับผมเป็นขวดแชมพูสันซิลขวดปั๊มนะครับทีนี้จะนำตัวขวดเนี้ยขวดประมาณ400มิลลิลิตรนะครับจะนำขวดตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับดีกว่าทิ้งไปนะครับตัวเนื้อพลาสติกค่อนข้างดีอยู่นะครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับผม